ลไม้นะครับหลักๆที่เห็นนะครับผมไม่รู้ว่าชื่อว่าตลาดอะไรนะครับแต่ว่าขายผลไม้เยอะเหมือนกันเดี๋ยวลองดูถามสินค้าสิว่าเขาขายอะไรยังไงกันมั่งอืมจ่ายค่าผ่านทางอีกแล้วนะครับเท่าไหร่ไอ้15,000จ่ายค่าผ่านทางตลอด
ว่าระหว่างเส้นทางนี้ก็มีน้ำตกหลายแห่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขับช้าๆแล้วก็มองดูป้ายที่เป็นป้ายน้ำตกนะครับเพราะว่าผมตั้งใจจะเข้าไปดูทุกน้ำตกที่มีนะครับน้ำตกที่มันมีชื่อเสียงผมก็ไปดูมาหมดแล้วแหละผมจะพยายามที่จะไปดูที่ยังไม่เคยดูนะครับที่เส้นนี้เพราะว่าเส้นนี้น้ำตกเยอะมากนะครับซื้อกินแล้วมันไม่อร่อยนะครับ สู้ทุเรียนหมอนทองบ้านเราไม่ได้นะครับเคยซื้อกินแล้วไม่รู้ว่าเป็นทุเรียนพันธุ์อะไรของเขานะครับ
อบที่แล้วเขาปิดนะ